ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งครับการขโมยแมสครับเช่นเคยครับมาวันนี้ครับติดตั้งครับYamaha Cubicนะครับตัวนี้ครับสีใหม่ลายใหม่ครับล่าสุดครับปี 2018 ครับตัวนี้ครับเริ่มจากการล็อกก่อนเลยครับนี่คือล็อกแบบมีเสียงครับกดล็อก1ครั้งครับล็อกแบบมีเสียงครับคือคนมาโดนหรือขยับรถเล่นรถเรานะครับก็จะมีเสียงร้องเตือนก่อนนะครับครั้งแรกครับสั้นๆครับเป็นการเตือนก่อนนะครับถ้ายังไม่หยุดโดนอีกต่อเนื่องกันนี้ร้องยาวเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถนะครับเดี๋ยวเงียบเองครับภายใน30 วินาทีครับถ้าเราอยู่ในรัศมีที่เราได้ยินครับสามารถกดย้ำไปครับเพื่อให้เสียงมันเงียบไปได้นะครับก็คือยังคงสถานะล็อกอยู่นะครับต่อไปครับล็อกแบบหมดเงียบครับหรือล็อกไปปิดเสียงครับครับนี่คือกรณีว่าไม่อยากมีเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับเหมาะกับการจอดในสำนักงานโรงพยาบาลครับทั่วไปครับสถานที่ที่งดใช้เสียงครับก็คือมีแค่สัญญาณไฟเลี้ยวกับพริบอย่างเดียวครับให้รู้สถานะการทำงานการขโมยอยู่นะครับต่อไปครับปุ่มเล็กๆข้างล่างสุดนี้เป็นปุ่มค้นหารถนะครับหรือว่าเช็คสถานะรถนะครับก็คือกดแล้วจะมีเสียงตอบรับจากตัวรถกลับมานะให้เรารู้ตำแหน่งว่ารถอยู่ตรงไหนบ้างนะครับครับต่อไปครับเป็นการสตาร์ทครับต่อไปครับเป็นการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับพี่ครับขอกุญแจด้วยครับพี่ครับขอกุญแจครับดูนะครับไม่ต้องใช้กุญแจครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับแต่จะวางกุญแจไว้ที่เบาะนะครับกุญแจคิวบิกครับครับกุญแจวางไว้นี่นะครับครับสตาร์ทรีโมทครับครับนี่คือเครื่องติดแล้วคือสามารถขับขี่ได้เลยครับพร้อมใช้งานนะครับกุญแจไม่ต้องเสียบนะครับเบรกไม่ต้องบีบครับก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับส่วนดับเครื่องครับต่อไปครับเป็นการครับสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับแต่สามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทนะครับครับสั่งดับเครื่องด้วยรีโมทครับเครื่องดับนะครับโอเคครับก็ต่อไปครับเมื่อถูกกุญแจผีเหล็กแหลมแทงครับทำลายเบ้าแล้วเปิดออนเมื่อไรนะครับเมื่อเราล็อกไปนะครับขายปุ๊บเมื่อขายออนเมื่อไรนะครับรถจะร้องทันทีครับแล้วรถระบบก็จะตัดสายรถครับอันนี้คือหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยนะครับที่การติดที่ผู้ใช้บริการต้องการให้การขโมยก็คืออันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับคือถูกขายปุ๊บร้องเลยนะครับสตาร์ทรถไม่ติดรถร้องครับสตาร์ทไม่ได้นะครับคือไปไหนไม่ได้นะครับติดกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับจนกว่าจะมากดครับรถจะเงียบไปนะครับโอเคถ้ากดแล้วรถยังร้องอีกถ้ากดแล้วรถยังร้องอีกให้สันนิษฐานว่ารถอาจจะถูกโจรกรรมอยู่ก็ได้นะครับโอเคครับต่อไปครับอีกกรณีหนึ่งคือการถูกจี้ชิงรถนะครับหรือว่าการถูกโจรกรรมซึ่งหน้านะครับเมื่อถูกขับขี่ไปนะครับเมื่อเราเห็นการถูกโจรกรรมซึ่งหน้าหรือว่าการถูกสตาร์ทออกไปนะครับเราสามารถกดล็อกรถได้เลยนะครับกดล็อกรถทันทีนะครับไม่ต้องกดปุ่มอื่นปุ่มใดเลยนะครับรถก็จะร้องแล้วรถก็จะดับครับไปดูนะครับกดล็อกครับเดี๋ยวรอรถดับนะครับรถดับแล้วนะครับไปไหนต่อไม่ได้นะครับเอากุญแจออกก็ไม่หยุดร้องนะครับจนกว่าจะกดล็อกที่เราครับโอเคครับก็เสียงเงียบไปครับเรียบร้อยครับกับการสาธิตครับการติดตั้งการขโมยแมสครับกับ Yamaha Cubic นะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับรถรุ่นอื่นๆก็มีนะครับผมตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับขอบคุณครับ